ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนอนักเตะฟรีเอเจนต์ที่น่าสนใจประจำซัมเมอร์ 2024 สำหรับผู้เล่นฟรีเอเจนต์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดซื้อขายทุกๆซัมเมอร์เพราะในแง่ของบรรดาสโมสรที่สนใจก็ไม่ต้องซื้อตัวหรือมีการจ่ายเงินเป็นค่าตัวของพวกเขาให้ต้นสังกัดแม้แต่บาทเดียวเพื่อดึงผู้เล่นกลุ่มดังกล่าวหรือนักเตะที่ตัวเองอยากได้เข้ามาร่วมทีมถึงแม้ว่าการเจรจาแค่ค่าเหนื่อยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดก็ตามซึ่งในตลาดซื้อขายนักเตะครั้งนี้ครับต่างก็มีชื่อนักเตะดังๆมากหน้าหลายตาที่หมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมกลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเจนต์ที่ไร้สังกัดอยู่และรอเจรจากับสโมสรใหม่ที่สนใจในตัวของพวกเขาซึ่งในแง่ของนักเตะฟรีเอเจนต์เหล่านี้มันก็อาจจะเป็นสัญญาครั้งสุดท้ายแล้วในอาชีพของพวกเขาเองดังนั้นมันก็เลยจะต้องเป็นสัญญาที่ดีที่สุดตามความต้องการแล้วจะมีนักเตะคนไหนกันบ้างที่เป็นฟรีเอเจนต์อยู่ในตอนนี้เราจะมาไล่ดูกันครับกับนักเตะดังๆตามตำแหน่งเริ่มที่คนแรกครับดาวิด เดเกอานี่เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ไร้สังกัดมาแล้วเป็นเวลาปีกว่าหลังจากหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2023 นายด่านวัย 33 ปีผู้นี้ยังคงรอคอยที่จะได้เซ็นสัญญากับทีมใหม่อยู่เสมอครับแม้ว่าจะมีข่าวเข้าไปพัวพันกับทีมในลีกซาอุบ้างจนกระทั่งล่าสุดกับเจนัวทีมในเซเรียอาอิตาลีที่เจรจากันและใกล้สุดๆที่จะได้ตัวเขาไปแต่ในท้ายที่สุดครับก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะเป็นทางฝั่งของนักเตะเองหรือไม่ที่ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยตามที่มีรายงานออกมาทำให้อนาคตของเขาก็ยังเป็นที่ให้พูดถึงกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับเพราะเจ้าตัวเองเอาเข้าจริงก็คงอยากกลับมาลงสนามเฝ้าเสาแน่นอนแหละครับเขาก็ยังคงลงคลิปฝึกซ้อมด้วยตัวเองอยู่บ่อยครั้งแล้วล่าสุดครับมีรายงานว่าฟิออเรนติน่าใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันแล้วเต็มทีโดยล่าสุดทั้งสองฝ่ายกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการเจรจากันแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าน่าเสียดายเหมือนกันที่เดกอาไม่ได้เซ็นสัญญากับทีมระดับท็อปสักเท่าไหร่เพราะทีมระดับท็อปก็มีพวกสับประตูที่ดีและใช้เท้าได้ดีกว่าเดกอาแต่ยังไงก็ถือเป็นเรื่องที่ดีของเจ้าตัวครับคนที่2ครับเปเป้แข้งเก่าวัย 41 ปีผู้นี้ของหมดสัญญากับ FC ปอร์โตและไม่ได้ต่อสัญญาออกไปครับหลังกลับมาอยู่กับทีมดังโปรตุเกสเป็นคำรบ2เมื่อ5ปีที่แล้วซึ่งดูเหมือนว่าเขาเองก็อาจจะยังไม่แขวนสตาร์ทหรือไม่เพราะในฟุตบอลยูโรล่าสุดเขาก็ยังเล่นได้อยู่ในระดับสูงและร่างกายที่ยังแข็งแกร่งของเขาแต่ด้วยอายุอานามแล้วสโมสรระดับท็อปก็คงเป็นเรื่องยากครับที่จะมาเซ็นสัญญาเขาไปร่วมทีมซึ่งอาจจะเป็นทีมเล็กๆหรือลีกซาอุมันก็น่าสนใจสำหรับเขาถ้าเขายังไม่อยากเลิกเล่นแต่การแขวนสตาร์ทหลังกลับมาอยู่กับทีมที่แจ้งเกิดอย่าง FC ปอร์โตมันก็ดูเป็นการปิดฉากอาชีพที่สวยงามไม่น้อยคนที่3ครับโจเอลมาติบปราการหลังชาวเคมรูรายนี้ถือว่าโชคร้ายเหลือเกินครับเขาประสบปัญหาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงคืออาการเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดโดยเขาลงสนามให้ลิเวอร์พูลไปเพียงแค่10 นัดเท่านั้นในช่วงตลอดฤดูกาลที่แล้ว 2023-2024 ซึ่งอาการบาดเจ็บ ACL นี้ครับถือเป็นอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงมากๆสำหรับการเป็นนักฟุตบอลแล้วเจ้าตัวเองก็มีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นปีสุดท้ายในฤดูกาลที่ผ่านมาพอดีเลยทำให้เขาไม่ได้มีโอกาสกลับมาลงเล่นเพื่อสร้างผลงานมันจึงเป็นที่มาครับให้ต้องแยกย้ายกันในท้ายที่สุดซึ่งเจ้าตัวเองก็ถือเป็นนักเตะที่ดีครับปัจจุบันในวัย32 ปีเขาก็ยังพอได้รับความสนใจจากทีมในบูเดสลิก้าอยู่เหมือนกันแล้วถ้าสโมสรไหนได้ตัวเขาไปร่วมทีมก็ถือเป็นอะไรชั้นดีไม่น้อยครับคนที่4ครับมาริโอเอโมโซเขาถือเป็นระดับท็อปของนักเตะฟรีเอเจนต์ในตลาดรอบนี้เลยก็ว่าได้ครับเอโมโซในวัย29 ปีวัยที่กำลังพีคจัดๆในตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กเขาอยู่ในเมืองมาดริดมาอย่างยาวนานครับเริ่มต้นด้วยการเป็นเด็กฝึกของเรอัลมาดริดก่อนจะถูกปล่อยตัวให้เอสปันยอนและมาสร้างชื่อเสียงที่แอตมาดริดเขาถือเป็นกองหลังเท้าซ้ายที่หาได้ยากครับช่วยให้แผงเซ็นเตอร์แบ็กของแอตมาดริดมีความนิ่งครองบอลดีถนัดการเล่นหลัง3มีการออกบอลได้ดีแม่นยำเป็นตัวท็อปของลาลิก้าซึ่งก็น่าสนใจครับสำหรับเอโมโซเขามีข่าวกับทีมใหญ่มากมายทั้งในพรีเมียร์ลีกถ้าเขาย้ายออกจากบ้านเกิดมันก็เป็นดีลที่น่าสนใจจริงๆคนที่5มัตฮุมเมลอีกหนึ่งกองหลังประสบการณ์สูงมากๆของเยอรมันปัจจุบันเขาอายุ 35 ปีเข้าไปแล้วครับแต่ก็ยังถือว่าเล่นได้ดีอยู่ในระดับสูงซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญครับที่พาดอร์ทมุนด์เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญาออกไปซึ่งสุดท้ายเขาจะไปลงเอยกับทีมไหนในเยอรมันรวมไปถึงลีกซาอุเพื่อไปกอบโกยในช่วงท้ายหรือไม่หรือการแขวนสตาร์ทก็เป็นตัวเลือกที่ทำให้เขาไม่ต่อสัญญาก็เป็นได้ครับคนที่6มาร์กอส อลอนโซแบ็กซ้ายวัย 33 ปีที่หมดสัญญากับบาร์เซโลนาซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ถือเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์มา2 ครั้งแล้วครับหลังหมดสัญญากับเชลซีและย้ายมาบาร์ซ่าแบบฟรีเอเจนต์เมื่อ2 ปีที่แล้วจนล่าสุดซัมเมอร์นี้เขากลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์อีกครั้งครับแม้ว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บและไม่ได้ลงสนามมากนักกับบาร์เซโลนาแต่ด้วยชื่อชั้นของเขาก็อาจจะไปเป็นอะไรชั้นดีกับทีมที่ขาดแคลนแบ็กซ้ายก็ยอมได้คนที่7ครับอาเรียง ราบิโอกองกลางวัย 29 ปีแข้งฟรีเอเจนต์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดจากนักเตะฟรีเอเจนต์ในซัมเมอร์นี้ครับเขาเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีมาตลอดและเป็นนักเตะที่ทีมใหญ่หมายปองมาตลอดเช่นกันแต่ไม่ว่าในตลาดรอบไหนมันก็ติดปัญหาที่คุณแม่ของเขาครับคุณแม่ของเขาเป็นเอเจนต์ส่วนตัวคอยชักใยและดูแลผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
ถ้าไม่ได้สัญญาใหม่ตามที่เขาต้องการก็จะให้อยู่จนครบสัญญาและออกไปแบบฟรีๆทุกครั้งครับตั้งแต่การเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ถ้าให้พูดถึงฟอร์มการเล่นของลาบิโอเขาถือเป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องคนหนึ่งเลยครับเล่นได้ทั้งลุกทั้งรับเทคนิคดีครองบอลเยี่ยมมีวิสัยทัศน์ในการเล่นทั้งเล่นได้หลายตำแหน่งในแผงมิดฟิลด์แต่ในเวลานี้เขาเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจครับว่าจุดหมายต่อไปจะไปอยู่ที่ไหนซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็อยู่ที่เอเย่นอย่างคุณแม่นั่นแหละครับว่าทีมไหนจะให้ค่าตอบแทนที่ดีที่สุดคนที่8เมมฟิสเดปายแม้ว่าสัญญาของเขากับแอนมาริดจริงๆแล้วจะหมดลงในปี 2025 แต่ด้วยสาเหตุที่เขาเป็นตัวเลือกท้ายๆในผู้เล่นแนวรุกของทัพตาหมีแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแผนของซิเมโอเน่อีกต่อไปครับพอล่าสุดตาหมีน่าจะทำสถิติคว้าฮูเลียนอเวเรสมาจากแมนซิตี้ได้สำเร็จแล้วซึ่งดูจากฟอร์มส่วนตัวของเดปายในยูโรก็ถือว่าน่าผิดหวังครับแต่ถ้านับแค่ชื่อชั้นเขาก็เป็นนักเตะที่น่าสนใจคนหนึ่งถ้าได้ไปอยู่กับทีมกลางๆหรือลีกที่ไม่ได้แข่งขันสูงมากนักเหมือนสมัยที่แจ้งเกิดกับ PSV ไฮโอเฟนในบ้านเกิดหรือกับลียงในลีกเอิงเขาก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งโดยล่าสุดเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยครับแต่ก็ยังพอมีเวลาให้เขาได้ตัดสินใจย้ายไปทีมไหนแล้วคนสุดท้ายครับวิสซัมเบนเยแดกองหน้าตัวเก่าวัย33 ปีเขาเป็นนักเตะที่ฝากความหวังในการระเบิดประตูกับทุกทีมที่ไปอยู่ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นสมัยแจ้งเกิดกับตูลูสเซบีย่าล่าสุดโมนาโกตลอดเส้นทางอาชีพจนถึงปัจจุบันครับเขายิงไปทั้งหมด259ลูกจาก513นัดกับทุก3สโมสรที่เขาลงเล่นแม้ว่าเขาจะไม่เคยลงเล่นกับทีมใหญ่ระดับท็อปแต่ดูจากสถิติเอาครับเขาเป็นดาวยิงระดับท็อปที่ฝากความหวังได้เลยชัดๆซึ่งสุดท้ายเขาจะไปอยู่กับทีมไหนเป็นทีมต่อไปต้องบอกว่าทีมนั้นได้กองหน้าชั้นดีร่วมทีมแน่นอนสุดท้ายนักเตะฟรีเอเจนต์ในแต่ละซัมเมอร์มีคนที่น่าสนใจแทบทุกซัมเมอร์ครับซึ่งที่กล่าวมาข้างต้นนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่สัญญาฉบับต่อไปอาจจะเป็นสัญญาสุดท้ายในเส้นทางอาชีพของพวกเขาและมันก็แน่นอนครับว่านักเตะเหล่านี้ก็คงต้องเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในชีวิตกันแล้วดีไม่ดีอาจจะเป็นการย้ายแบบน่าตกใจไปลีกซาอุก็ได้และนี่คือนักเตะฟรีเอเจนต์ที่น่าสนใจประจำซัมเมอร์ 2024